นี้ก็มีอะไรเป็นสับปะรดเป็นลูกไปผัดผัดดูการ์ตูนว่าพี่ข้าวผัดแต่สับปะรดบอกยายทำข้าวผัดสับปะรดอันแม่มันก็ทำข้าวผัดสับปะรดให้กินแล้วข้าวต้มมาแล้วข้าวผัดสับปะรดเฮ้ยครับนั่งตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมาดูแล้วเราใส่บาตรกลุ่มเอาตรงนี้ก่อนให้เต็มก่อนอย่างนี้ก็มีอะไรเป็นเอาถุงใหญ่ไปเว้ยไปเป็นรางวัลนั่นเองสวยโอ้หอมเป็นอะไรอย่าไปรวมกันเลยทำหมด
นี่ผมทำ ตลาด100หรอหรือ200 อะไร200